สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีนะคะ วันนี้พามาเข้าป่าอีกแล้วค่ะ พอดีฝนตกจ้าฝนตกพายุเข่าจ้าเขาได้มือแล้วจ้าวันนี้ก็เลยมาซองเบิงปลานะจ้าว่ามีเหตุเกิดบ่จ้าเดี๋ยวมาเบิงได้จ้าพ่อละจ้าพี่น้องดอกแรกของเฮาจ้าพ่อละจ้านี่จ้าพี่น้องดอกแรกของเฮาจ้าแต่ว่ามันเริ่มแก่แล้วจ้านี่ดอกแก่แล้วจ้าเบิ่งเนี่ยจ้าพี่น้องดอกแก่นี่แหละจ้ามันแกงแสบนะมีสองดอกนี่จ้านี่แต่ว่ามันหักนี่จ้าห้อยอีหยังห้อยมดห้อยแมลงกัดมันจ้านี่จ้าดอกแรกของเราจ้าสวยปะจ้าพี่น้องจ้าดอกนี้รุดจะเคลียร์รุดใช่อีกแล้วจ้าดอกนึงจ้าพี่เกี่ยงเป็นพ่อจ้าใบไม้โกกข้างจ้าสุดยอดเลยจ้ามันแก่เนาะจ้าเนาะดอกเริ่มแก่แล้วแต่แกงนี่นะมักแบบแก่ๆไม่แกงเสร็จนะจ๊ะเนาะดอกใหญ่อุรัวเลยจ้าเนี่ยนี่จ้ะห้อยแมลงกินมันสวยมากเลยจ้าพี่น้องใส่กระตาเฮาจ้ะกระตาอันเก่าเฮาได้3 ดอกแล้วจ้าดอกนึงแล้วก็ดอกไม่น้อยดอกนึงจ้าดอกค่ะอันนี้ดอกหน่อยดอกนมพอดีจ้าสวยมากเลยจ้าพี่น้องพ่อมาค่อมล้อมจ้ามาค่อมล้อมแต่มันยังบ้าในสุกจ้านี่มาค่อมล้อมเวลาสุกมันสีหน่วยสีดำๆออกหวานๆจ้ามาค่อมล้อมนี่จ้ามาค่อมล้อมจ้านี่ออกมาค่อมล้อมเสยจ้าเวลาสุกนะจ้ามันจะหวานๆหน่วยมันสีดำๆจ้ามาค่อมล้อมเนาะผลไม้ปลาบานเฮาจ้าพี่น้องโอ้พออีกแล้วจ้าดอกนึงจ้าพี่น้องเบิ้งจ้าว้าวดอกไงเลยจ้านี่ดอกสวยมากเลยดีจ้าว้าวสวยมากเลยดูสิคุณน่ะดอกงามมากเลยจ้าดอกนี้สุดยอดเลยเฮ็ดนาแหล่จ้าอันนี้จ้างามมากๆเลยจ้าเฮ็ดนาแหล่จ้าได้อยู่บ่จ้ายังเลยได้ดอกเดียวเพิ่งได้ดอกเดียววันนี้ไม่หมาเลยวันนี้ไม่หมานเลย มันแห้งจ้ามันแห้งเนาะ
บ้านเด็กเกิดบ้านเด็กมีอยู่จ้านั่นแหละมาซองเบิงนะจ้าเนาะโมมี่นี่จ้าที่เขาได้อยู่4-5 ดอกจ้า4-5 ดอกจ้าพี่น้องอันนี้หมากอีหยังจ้านี่พอดีมาปลาเห็ดแล้วมาพอจ้าหมากอีหยังเนาะนี่ซุปพอดีเลยจ้าสีดำๆเป็นตะแสบเนาะผู้ใดหูบอกให้เด้อจ้าเนี่ยอันนี้หมากอีหยังนี่จ้าสีสวยมากเลยนี่มันจะเป็นผลไม้ปลาพี่เกียงหมากอีหยังนี่หน่วยดำนี่คนกินได้คือสิเสียบนะจ้าเนาะแต่บุหูว่าหมากอีหยังจ้าเป็นจังไดพี่เกียงมือนี่ ใส่บักเล็บแมวใส่ให้คอยเบิ้งน้ำแน่บักเล็บแมวนี่บ่จ้าบักเล็บแมวบ่ใส่บักเล็บแมวแม่นยี่บ่อ๋อเมื่อยมากเลยจ้ามื้อนี้บ่ได้เลยมื้อนี้ได้5-6 ดอกนึงจ้ามื้อนี้